สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับอ้นเลโทไฮไฟนะครับวันนี้มารีวิวกันกับเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตนะฮะเป็นเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตนากาบิชิรุ่นนะครับคาสเซ็ตเด็ก2นะตัวนี้เป็นระบบ2หัวเทป3มอเตอร์นะครับไฟหน้าจอติดสวยงามนะครับด้านซ้ายเป็น power นะเจ็กนี่เป็น reset counter นะครับนี่เป็น counter search ตรงนี้เป็นพวกauto play auto record นะครับทีนี้เลือก tape selector bias นะครับเวลาเอาไว้ record นะนี่เป็น Dolby นะครับ multiplex Dolby B on off Dolby C บาลานซ์แล้วก็วอลลุ่มrecord กรอซ้ายขวานะครับซ้ายขวาเล่น stop record แล้วก็ตรงนี้หยุดชั่วคราวนะเสียงดีมากเลยครับรุ่นนี้ตอนนี้เราไม่ได้ต่อเสียงนะครับไปวิ่งสวยงามด้านหลังนะครับทางขวาก็เป็นไฟแบบปรับได้นะทางซ้ายก็เป็น in out นะครับแค่นี้นะครับตรงนี้เป็นส่วนของด้านในนะครับทำมาดีเลยภาคปรีภาคมัลติเพล็กออกแบบมาได้แบบสวยงามมากนะครับตรงนี้เป็นส่วนภาคจ่ายไฟกับหม้อแปลงนะครับภาคชุดกลไกเทปนะครับ1 2 3นะครับก็เป็นระบบ3มอเตอร์นะครับมาดูหัวเทปกันเป็นระบบ2หัวเทปเดิมๆนะมีหัวเทปเดิมๆเลยของนากาบิชิทั้งหัวเพย์แล้วก็หัวลบนะครับไฟด้านหน้าก็สวยงามนะครับตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์นะตัวนี้เป็นไฟวิ่งตัวนี้เป็นไฟวิ่งนะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ